ถ้าสัตว์ประหลาดที่เราเห็นมันไม่ใช่สิ่งมีชีวิตที่เกิดจากเลือดเนื้อแต่เป็นผลลัพธ์ของสมการหนึ่งคุณจะยังกลัวมันอยู่ไหมสวัสดีครับผมเดอะสกิโทเรียมในคลิปนี้เรามาอยู่กับหัวข้อของ Godzilla Singular Point ซึ่งจะมีหัวข้อแทบทุกอย่างที่ตัวอนิเมะได้ทำให้เราสงสัยเอาไว้เลยครับงั้นเรามาเล่าเรื่องย่อมันกันแบบสั้นๆสำหรับคนที่ลืมเนื้อเรื่องไปแล้วกันก่อนดีกว่าและใช่ครับพวกคุณสามารถกดข้ามไปได้เลยหากยังจำเนื้อเรื่องได้ เรื่องมันเริ่มจากยุนอดิคาวะวิศวกรหนุ่มจากบริษัทโอทากิแฟคทอรี่และเมคามิโนะนักศึกษาปริญญาโทผู้ศึกษาสิ่งมีชีวิตในจินตนาการได้วิเคราะห์เจอสัญญาณผิดปกติบางอย่างที่มาจากมิสกิโอคุอาคารสำนักงานเก่าและคือรหัสล้างแห่งหนึ่งทั้งสองคนได้ยินเสียงเพลงเดียวกันขณะเดินทางไปยังสถานที่ที่แตกต่างกันทั้งคู่ดันไปเจอข้อมูลที่ทำให้รู้ว่าเพลงปริศนาฝุ่นสีแดงและพวกสัตว์ประหลาดมันเชื่อมโยงกันด้วยอากิไทซึ่งเป็นสสารจากมิติที่สูงกว่าโลกเรายิ่งสืบก็ยิ่งเจอว่าทั้งหมดนี้กำลังพาโลกไปสู่จุดเอกฐานซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่ถ้าเกิดขึ้นโลกจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของอะไรบางอย่างทำให้สุดท้ายหุ่นยนต์จากัวได้กลายเป็นกุญแจสำคัญเพราะมันได้รับข้อมูลจากอนาคตและใช้สิ่งนั้นตัดการเชื่อมต่อกับจุดเอกฐานช่วยโลกรอดจากหายนะมาได้และนั่นนำมาซึ่งคำถามมากมายให้กับเหล่าผู้ชมที่ดูจบแต่ก่อนที่เราจะไปพูดถึงตัวสัตว์ประหลาดหรือจุดอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับข้อมูลเชิงลึกเรามาเริ่มที่หัวข้อพื้นฐานที่สุดกันก่อนดีกว่าซึ่งก็คือการเข้าใจว่าอากิไทมันคืออะไรอากิไทในGodzilla Singular Pointนั้นมันคือสสารชนิดหนึ่งที่มาจากมิติที่สูงกว่ามันไม่ทำตามกฎฟิสิกส์ที่เราคุ้นเคยทำให้เมื่อมันเข้ามาในโลกมนุษย์เลยก่อให้เกิดปรากฏการณ์แปลกๆอย่างเช่นพายุฝุ่นสีแดงเวลาที่บิดเบือนไปจนถึงแม้กระทั่งไคจูมันเป็นเหตุผลว่าทำไมไคจูในเรื่องถึงเกิดขึ้นได้และทำไมทุกอย่างดูเหมันถูกกำหนดไว้ก่อนเพราะต้นทางของมันอยู่ในมิติที่มนุษย์เข้าใจได้นั่นเองแต่มันมีจุดกำเนิดมาจากไหนล่ะอันนี้เลยต้องย้อนมาในช่วงยุคโชวะมิจิยุกิอาชิฮาระนักวิทยาศาสตร์ที่เก่งกาจและมีความรู้ในหลายด้านเขาได้ค้นพบว่าโลกยังมีสสารอีกแบบหนึ่งแถมสสารนี้ยังทำตัวเหมือนมาคิดคำนวณได้ทางคณิตศาสตร์ซึ่งจะถูกนิยามในภายหลังว่าอากิไทตามข้อมูลในเรื่องอาชิฮาระพบร่องรอยของอากิไทครั้งแรกจากสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลซึ่งรวมถึงเมกะพรุนต่อมามีการค้นพบแหล่งที่มาของอนุภาคนี้ใต้ดินลึกในอินเดียก่อนที่อาชิฮาระจะหายตัวไปโดยในเรื่องจะกล่าวถึงอากิไทว่ามันมีทั้งหมด13ระยะและมนุษย์รับมือกับมันได้แค่ในช่วง3ระยะแรกแต่ที่เราจะแบ่งพวกมันได้ชัดเจนจริงๆจะมีทั้งหมด4กลุ่มโดยมีดังนี้กลุ่มที่1โปรโตอากิไทมันเป็นสถานะพื้นฐานที่สุดมักอยู่ในรูปแบบของข้อมูลคณิตศาสตร์หรือพลังงานโดยมันจะไม่มีรูปร่างและยังไม่ก่อรูปเป็นเรดัสแต่จะเริ่มตอบสนองต่อความถี่เสียงบางชนิดและเป็นข้อมูลอนาคตที่ส่งย้อนการเวลามาได้ความสามารถของมันคือการล่วไหลข้อมูลไปยังอดีตซึ่งกลายเป็นข้อมูลในงานเขียนของอาชิฮาระและเป็นรากฐานของเพลงอนาปุอุประมันยังเป็นต้นกำเนิดการคำนวณของ Octagonal Diagonalizer หรือก็คืออุปกรณ์เส้นทะแยงมุมฉากชื่อมันคืออ่านยากแท้เปรียบเสมือนหน่วยข้อมูลที่เล็กที่สุดของมิติอื่นซึ่งยังไม่เป็นสสารกลุ่มที่2อากิไทดัสมันคือช่วงที่อากิไทเริ่มตกผลึกเป็นสสารในโลกโดยจะมีลักษณะกระจายเป็นฝุ่นสีแดงในอากาศมีความหนาแน่นในหลายระดับและมีกฎฟิสิกส์เป็นของตัวเองระยะนี้จะมีความสามารถในการสร้างระบบนิเวศใหม่และทำลายความเสถียรของมวลสารเปิดช่องทางมิติทางคณิตศาสตร์และส่งสัญญาณเรียกสิ่งมีชีวิตอื่นที่ออกแบบจากอากิไทซึ่งจะเป็นระยะที่เราเห็นกันตลอดเรื่องเพื่อไม่เกิดอาการงงสำหรับคนที่ไม่ได้ตามซีรีส์สัตว์ประหลาดเป็นทุนเดิมคำว่าไคจูคือคำเรียกของสัตว์ประหลาดยักษ์ในหนังหรือซีรีส์ญี่ปุ่นส่วนใหญ่จะมาจากใต้ดินใต้ทะเลหรือจากที่ไหนสักแห่งที่ดูลึกลับหน่อยๆนั่นเองครับซึ่งผมอาจจะเรียกว่าสัตว์ประหลาดแทนเพราะผมไม่ถนัดออกเสียงสระอูเท่าไหร่มาต่อกันที่กลุ่มที่3จะเป็นขั้นที่อากิไทสร้างโครงสร้างกึ่งชีวภาพกึ่งคณิตศาสตร์ซึ่งจะเริ่มเข้ามาเป็นสิ่งมีชีวิตเช่นโลแดนเอกิรัสซาลุงกะโดยจะมีลักษณะเป็นร่างกายที่ทำมาจากอนุภาคอากิไทนั่นหมายความว่าสัตว์ประหลาดแต่ละตัวคือรูปแบบคณิตศาสตร์ทำให้ร่างกายพวกมันจะเปลี่ยนแปลงไปตามสมการของเรดัสและเนื่องจากทำงานเหมือนโปรแกรมทำให้พวกมันไม่มีความจำเป็นต้องกินอาหารแบบสิ่งมีชีวิตจริงกลุ่มสุดท้ายคือสภาวะที่โลกเข้าสู่หายนะโดยจะมีลักษณะเป็นเรดัสในระดับที่เข้มข้นจนเกือบถึงขีดสุดจนไม่สามารถรักษากฎฟิสิกส์เดิมได้กลุ่มนี้มีความสามารถในการลบฟิสิกส์ของโลกและเขียนความเป็นจริงใหม่ทำให้สัตว์ประหลาดและสสารทั้งหมดกลายเป็นของอากิไทและรวมอ็อบเจกต์ทุกอย่างเป็นสมการเดียวซึ่งก็คือจุดที่Godzillaเข้าสู่ร่างอติมาในกลุ่มนี้จะเป็นระยะที่เจจากัวต้องเข้าไปแก้ค่าสมการเพื่อปิดลูปเวลาและหยุดการล่มสลายครับซึ่งการค้นพบของอาชิฮาระเกี่ยวกับสารนี้และการติดตามผลการวิจัยโดยกลุ่มต่างๆนำไปสู่การค้นพบมากมายหนึ่งในการค้นพบดังกล่าวคืออากิไทมีแนวโน้มที่จะรวมตัวกันแล้วตอบสนองต่อตำแหน่งที่เรียกว่าจุดเอกฐานแต่ก่อนที่เราจะไปต่อกันในหัวข้อจุดเอกฐานนั้นผมขอย้อนกลับมาตรงสัตว์ประหลาดสักหน่อยจากข้อมูลในนิยายกล่าวว่าภาพหน้าตาของสัตว์ประหลาดที่เราเห็นไม่ใช่รูปร่างจริงของมันเวลาพูดถึงสัตว์ประหลาดว่ามาจากอากิไทนั่นหมายความว่ารูปแบบดั้งเดิมของมันไม่มีทางที่มนุษย์จะรับรู้ได้เลย
เพราะมันไม่ได้มีรูปร่างเป็น3มิติแบบโลกเราให้ลองนึกแบบนี้ดูครับเหมือนสิ่งมีชีวิต4มิติพยายามส่งตัวเองเข้ามาในโลก3มิติมันเลยถูกแปลหรือบังคับให้เป็นรูปร่างที่โลกของเราพอจะเข้าใจอากิไทเลยสร้างภาพแทนของตัวเองขึ้นมาใน3มิติซึ่งก็คือรูปแบบสัตว์ประหลาดที่เราเห็นโลแดนแมนดาแองเจลัสสัตว์ประหลาดจึงเป็นเหมือนอวตารหรือโมเดล3มิติที่อากิไทใช้สื่อสารกับโลกมนุษย์และใช่ครับหนึ่งในพฤติกรรมหลักของสัตว์ประหลาดเกือบทุกชนิดคือมันมีแนวโน้มที่จะไหลตามข้อมูลไปยังพื้นที่ที่มีสัญญาณจุดเอกฐานสูงที่สุดแต่จุดเอกฐานมันคืออะไรกันล่ะจุดเอกฐานหรือ singularity มันคือจุดวิกฤตที่แบบจำลองทางวิทยาศาสตร์หรือคณิตศาสตร์ที่มีอยู่เดิมมันไม่สามารถทำงานได้ตามปกติใน Godzilla Singular Point มันคือพื้นที่ที่ความเป็นจริงปกติถูกแรงที่มาจากอาร์คิไทป์บิดเบือนจนทำให้สมดุลของธรรมชาติพังในทางคณิตศาสตร์จุดแบบนี้จะมีค่าที่ใกล้เคียงกับคำว่าอนันต์ในเรื่องเลยใช้คำว่าจุดเอกฐานเพื่ออธิบายว่านี่คือพื้นที่ที่ความเป็นจริงมันเริ่มแตกต่างจากที่เรารู้จักโดยใน Godzilla Singular Point เราอาจจะเห็นว่ามันมีจุดเอกฐานหลายจุดแต่ในความเป็นจริงมันมีจุดเดียวเพราะเมื่อจุดเอกฐานสัมพันธ์กับโลก3มิติมันจะสร้างรอยต่อหรือทางเข้าย่อยหลายจุดเหมือนต้นไม้ที่มีก้านหลายเส้นซึ่งงอกมาจากแกนเดียวกันและจะคอยเชื่อมโยงไทม์ไลน์และมิติต่างๆเข้าด้วยกันมันเป็นจุดที่ข้อมูลในอนาคตไหลย้อนกลับก่อให้เกิดความขัดแย้งและทำให้สิ่งมีชีวิตในมิติที่สูงกว่าสามารถเข้ามาสู่ความเป็นจริงได้อ้อและตรงนี้ผมขอเสริมเล็กน้อยนะครับภายในเรื่องได้มีการพูดถึงทฤษฎีลูหนอนซึ่งมันถูกเปลี่ยนเป็นจุดเอกฐานที่อาคิไทสร้างขึ้นเป็นอุโมงค์ที่เชื่อมมิติของเรากับอีฐทำให้ฝุ่นแดงทะลุเข้ามาและขยายจุดเอกฐานคล้ายหลุมดำที่บิดเวลาและอวกาศเหมือนในอินเตอร์สเตลล่าซึ่งเมื่อพูดถึงทฤษฎีลูหนอนมันก็มักจะเกี่ยวข้องกับการบิดเบี้ยวของเวลาแต่จะมีอะไรกันบ้างเรามาดูกันอย่างแรกในช่วงท้ายได้มีการกล่าวถึงสิวะหรือก็คือจุดเอกฐานที่มันกำลังทำให้เวลาบิดเบี้ยวแต่สิวะในเรื่องมันคืออะไรล่ะเรามาทำความรู้จักกับมันกันครับสิวะเป็นจุดกำเนิดข้อมูลที่มีอยู่ในความจริงอีกมิติหนึ่งซึ่งเป็นต้นกำเนิดของคลื่นจุดเอกฐานรวมถึงเรดัสและอาคิไททั้งหมดทำให้มันถูกนับเป็นจุดเอกฐานชนิดหนึ่งมันอยู่ในมิติที่เวลาและสสารไม่ได้แยกจากกันแบบโลกมนุษย์สิวะมันจะเป็นอะไรก็ได้ทั้งเส้นตรงวงกลมหรือสี่เหลี่ยมเพราะมันคือคลื่นมิติที่ไม่มีรูปร่างตายตัวเรามองเห็นเป็นอะไรก็แค่ผลลัพธ์ที่โลกเราแปลมาให้เห็นเท่านั้นมันถูกค้นพบโดยไอชิฮาระจากคลื่นสัญญาณปริศนาที่มันปล่อยออกมาอยู่ตลอดซึ่งเรดัสคือผลพลอยได้ของการที่สิวะปรับตัวเข้ากับโลกมนุษย์ทำให้ฝุ่นเหล่านี้กลายเป็นโครงสร้างชีวภาพใช้สร้างสัตว์ประหลาดต่างๆและพอข้อมูลจากสิวะมาซับซ้อนมากทำให้มนุษย์ตีความด้วยมือไม่ได้ตัวไอชิฮาระเลยสร้างซูเปอร์คอมพิวเตอร์ขึ้นและตั้งชื่อมันว่าสิวะตัวคอมพิวเตอร์มีหน้าที่รับสัญญาณจากสิวะตัวจริงและแปลออกมาเป็นข้อมูลที่มนุษย์อ่านได้โดยคำนวณอนาคตของโลกว่าหายนะจะเกิดขึ้นตอนไหนและหาทางป้องกันหายนะนั้นในนิยายยังเผยอีกว่าทั้งสิวะและก็อดซิลล่ามันมาจากต้นทางเดียวกันซึ่งในโลกของก็อดซิลล่าซิงคูล่าพอยต์มันมีสิ่งที่เรียกว่าอิฐครับอิฐเป็นเหมือนต้นไม้ใหญ่ของข้อมูลในจักรวาลก็อดซิลล่าคือกิ่งหลักของต้นไม้และสิวะคือกิ่งรองจากต้นเดียวกันแน่นอนว่าอิฐก็เหมือนกับจำพวกที่ผมกล่าวมาข้างต้นคือมันไม่มีรูปร่างเหนือหน้าตาจะมีก็แต่ผลลัพธ์ที่มันแสดงให้เราเห็นเช่นก็อดซิลล่าสิวะและอากิไทการเปิดเผยของมันที่ทำได้สูงสุดเท่าที่มนุษย์พอจะเข้าใจคือเป็นเหมือนเงาหรือสัญญาณในสมการเท่านั้นมันคือฟังก์ชันทางคณิตศาสตร์ระดับสูงและข้อมูลเชิงนามธรรมที่อยู่ในมิติจึงทำให้มันมักถูกเปลี่ยนเป็นต้นไม้ซึ่งเป็นการตีความลักษณะการแพร่ตัวของมันในนิยายยังกล่าวอีกว่ามันมองเห็นจักรวาลของเราเป็นเหมือนภาพ2มิติที่มองเห็นทั้งหมดในภาพเดียวมันเห็นทั้งอดีตปัจจุบันและอนาคตแต่และจักรวาลหรือเส้นเวลาเป็นเพียงแค่ความฝันหนึ่งรอบของมันเมื่อฝันหนึ่งจบมันก็แค่ฝันใหม่ซึ่งก็เปรียบเปรยด้วยว่าฝันใหม่ที่ว่านี้คือการสร้างจักรวาลใหม่นั่นเองและนี่คือ Moebius Loop หรือก็คือลูปเวลาแบบพิเศษที่ไม่มีจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดโดยจะสามารถยกตัวอย่างโดยการบิดกระดาษให้เป็น180องศาและเอาส่วนปลายมาต่อกันถ้าลากเส้นผ่านด้านใดด้านหนึ่งมันจะวนครบทั้งแถบแล้วจะกลับมาจุดเริ่มต้นโดยไม่ข้ามขอบซึ่งมันต่างจากลูปเวลาปกติที่วนซ้ำในการเดินทุกครั้งโดยไม่เปลี่ยนแปลง Moebius Loop จะสะสมข้อมูลและการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆในทุกๆรอบจนก่อให้เกิดผลลัพธ์ใหม่และนี่คือที่มาของความคิดเรื่องลูปเวลาใน Godzilla Singular Point ครับเป็นยังไงบ้างปวดหัวกันหรือเปล่าเรามาพักสมองกันสักหน่อยกับหัวข้อเบาๆอย่างเพลงอาราปุอุประเพลงกล่อมเด็กที่โผล่ไม่ฟังตลอดทั้งอนิเมะซึ่งในโลกของ Godzilla Singular Point มันไม่ใช่เพลงกล่อมเด็กจริงๆของประเทศอินเดียอาราปุอุประเป็นรูปแบบข้อมูลของ Hyperspace ที่ถูกแปลออกมาในรูปแบบของเสียงเพราะเสียงเป็นสิ่งที่มนุษย์เข้าถึงได้ง่ายที่สุดแล้วเพลงนี้มันถูกสร้างขึ้นมาเพื่ออะไรกันจุดประสงค์ใหญ่มีอยู่3อย่าง1คือการสื่อสารมันคือสัญญาณที่จุดเอกฐานส่งออกมาเพื่อให้ข้อมูลจาก Hyperspace ไหลเข้าสู่โลกมนุษย์เหมือนคลื่นวิทยุแต่มาในรูปแบบของทำนอง2คือการเปิดทางเมื่อพื้นที่ใดมีการร้องเพลงนี้มันจะทำให้กฎฟิสิกส์เปลี่ยนเล็กน้อยและกลายเป็นสภาพแวดล้อมที่เรดาร์จะขยายตัวได้ง่ายขึ้น3คือทำหน้าที่เป็นรหัสข้อมูลเพลงคือข้อมูลที่ถูกบรรจุไว้เป็นสูตรคณิตศาสตร์ของอากิไทที่ถูกแปลเป็นเสียงให้มนุษย์ได้ยินได้และจุดประสงค์ที่แท้จริงของการมีอยู่ของมันคือเป็นระบบเตือนล่วงหน้าและเครื่องมือควบคุมเวลาของ Hyperspace
ซึ่งแพทเทิร์นของเสียงและความถี่มันได้ไปตรงกับโครงสร้างของอากิไททำให้คอมพิวเตอร์ศิวะที่รู้จักมันโดยกำเนิดแปลเป็นเสียงเพลงออกมาส่วนที่ว่าทำไมคนในเรื่องถึงเข้าใจว่าเป็นเพลงกล่อมเด็กทั้งที่เนื้อหาก็จะดูไม่ใช่อย่างนั้นนั่นหมายเพราะพวกคนเหล่านั้นไม่รู้ว่ามันคือรหัสของศิวะหรือเป็นสัญญาณที่เกี่ยวข้องกับจุดเอกฐานดังนั้นการใช้มันในบริบทของชีวิตประจำวันจึงทำให้มันกลายเป็นสิ่งที่ธรรมดาแบบเพลงพื้นบ้านหรือเพลงกล่อมเด็กและความหมายเพลงที่ดูเป็นวงจรชีวิตและการหวนกลับซึ่งคล้ายกับธีมของเพลงกล่อมในหลายวัฒนธรรมแม้ความหมายจริงๆจะเป็นเรื่องการกลับไปเป็นหนึ่งเดียวกับต้นกำเนิดซึ่งก็คือเจ้าอิดและอากิไทบวกกับโทนเสียงผู้ร้องในเรื่องมักทำให้เสียงมันดูแผ่วเบาเหมือนเพลงที่ใช้กล่อมผู้ฟังจนรู้สึกว่าบรรยากาศมันค่อนข้างล่องลอยเหมือนกับเพลงหลับฝันทั้งที่ในความเป็นจริงนั้นมันคือการทำให้รหัสเสียงสามารถแทรกเข้าไปในความถี่ได้ง่ายที่สุดสิ่งที่ไปกระตุ้นให้จุดเอกฐานเริ่มจากเรียงข้อมูลใหม่วันซ้ำก็คือสัญญาณที่ตรงกับโครงสร้างมันและสัญญาณนั้นก็คือเพลงอาราปุอุปรานี่แหละครับงั้นมาต่อกันอย่างที่2และเป็นหัวข้อถัดไปกับเรื่อง Time Loop กันโดยภายในเรื่อง Mobius Loop ทำงานด้วยกันที่ข้อมูลจากอนาคตย้อนกลับมาส่งผลต่ออดีตจนเหตุการณ์ถูกยืนยันให้เกิดซ้ำๆจุดสำคัญคือสิ่งที่ย้อนกลับมามันไม่ใช่คนหรือวัตถุแต่เป็นรูปแบบข้อมูลของสัญญาณและการเปลี่ยนแปลงของสสารที่เรียกว่าอากิไทซึ่งทำหน้าที่เป็นตัวกลางให้ข้อมูลจากไฮเปอร์สเปซมีผลในโลก3มิติของเราเมื่อตำแหน่งหนึ่งของโลกมีการสะสมของอากิไทและเรดัสจนถึงระดับหนึ่งเหตุการณ์พิเศษจะเกิดขึ้นนั่นคือเหตุการณ์ที่อนาคตมีรูปแบบชัดเจนพอจะถูกคำนวณได้อนาคตที่ถูกคำนวณนั้นจะถูกแปลเป็นสัญญาณหรือชิ้นส่วนข้อมูลที่สามารถส่งย้อนกลับมายังอดีตได้การส่งข้อมูลย้อนเวลาเกิดขึ้นผ่านสื่อการที่เป็นเรดัสเสียงและเมโลดี้ที่เรียกว่าอาราปุอุปราหรือแม้แต่การที่เครื่องมือและ AI บางตัวทำหน้าที่แพ็คข้อมูลแล้วส่งย้อนกลับมายังอดีตเมื่ออดีตได้รับข้อมูลจากอนาคตมนุษย์หรือระบบในเวลานั้นจะนำข้อมูลที่ได้มาไปใช้งานผลลัพธ์คือเหตุการณ์ในเวลานั้นเปลี่ยนไปตามสิ่งที่อนาคตส่งมาแต่เมื่ออดีตเปลี่ยนไปอนาคตก็จะเปลี่ยนตามไปด้วยถ้าอนาคตที่ส่งกลับมาก่อนหน้านั้นเป็นอนาคตที่ผิดเพี้ยนการส่งข้อมูลชุดใหม่จากอนาคตจะตามมาอีกครั้งเพื่อให้สถานการณ์สอดคล้องนี่แหละคือสิ่งที่ทำให้เกิดการวนซ้ำหรือที่บางคนเรียกว่าปรากฏการณ์ Bootstrap Paradox เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้เข้าใจง่ายคุณเดินทางย้อนเวลากลับไปในยุคอลิซาเบธเพื่อไปพบเชคสเปียร์ตัวจริงคุณพบว่าเชคสเปียร์ในตอนนั้นยังเป็นแค่คนธรรมดาที่เขียนหนังสือไม่เป็นด้วยซ้ำคุณกลัวว่าวรรณกรรมระดับโลกจะหายไปคุณเลยคัดลอกบทละครจากหนังสือที่คุณพกมาให้เขาเชคสเปียร์อ่านแล้วประทับใจมากจึงนำบทละครนี้ไปเขียนใหม่และตีพิมพ์จนโด่งดังซึ่งสืบทอดมาจนถึงปัจจุบันที่คุณซื้อหนังสือนั้นมาคำถามคือใครเป็นคนแต่งบทละครเหล่านั้นจริงๆคุณลอกมันมาจากหนังสือพิมพ์จากเชคสเปียร์แล้วเชคสเปียร์ก็ลอกมาจากคุณซึ่งถ้าใจผมพูดง่ายๆในฉากนี้ของอนิเมะมันจะประมาณว่าถ้าอดีตที่1ได้เลือกตัวเลข7อนาคตที่1ก็จะส่งคำตอบนี้ไปในอดีตที่2และถ้าอดีตที่2เปลี่ยนตัวเลขอนาคตที่2ก็จะส่งคำตอบที่เปลี่ยนไปในอดีตที่3ดังนั้นลูปจะคงอยู่ตราบเท่าที่ไม่มีองค์ประกอบใดในวงจรนั้นสามารถเปลี่ยนเงื่อนไขภายในลูปได้ด้วยตัวเองถ้าเพียงแค่มนุษย์ภายนอกพยายามจะแก้ไขผลลัพธ์อาจจะคงวนกลับมาเหมือนเดิมพอข้อมูลจากอนาคตยังคงถูกผลิตขึ้นจากอนาคตเดิมซึ่งองค์ประกอบสำคัญที่เกี่ยวข้องนั้นคือศิวะซูเปอร์คอมพิวเตอร์หรือจุดเชื่อมของจุดเอกฐานมันสามารถคำนวณโครงสร้างของอากิไทและพยากรณ์รูปแบบการพัฒนาทำให้มันรู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรแต่แม้ศิวะจะรู้ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะหยุดวงจรได้เพราะศิวะเองก็เป็นส่วนหนึ่งของระบบที่ได้รับผลกระทบจากอากิไทและเรดัสทำให้มันอาจจะถูกพันกับข้อมูลที่มันพยากรณ์ไว้เหตุผลที่ลูปแตกต่างจากการเดินทางข้ามเวลาแบบทั่วไปคือปริมาณข้อมูลที่ส่งย้อนมาและช่องทางที่ใช้เราไม่ได้เห็นการขนย้ายมวลสารแต่เห็นการย้อนส่งข้อมูลเชิงรูปแบบและการเปลี่ยนค่าพารามิเตอร์ของโลกผ่านเรดัสทำให้การแก้ไขจากภายนอกมักจะไม่เพียงพอและนั่นเป็นเหตุผลที่ต้องมีสิ่งที่เป็นส่วนหนึ่งของลูปซึ่งสามารถเปลี่ยนสถานะของระบบจากภายในได้และนั่นคือหน้าที่ของเจจากัวและเปโลทูที่ผมจะกล่าวถึงในหัวข้อต่อไปแต่ก่อนหน้านั้นเรามาทำความรู้จักกับเจจากัวและเปโลทูกันก่อนดีกว่าเพื่อไม่เกิดอาการงงเมื่อผมพูดถึง2ตัวละครนี้ในภายหลังและหลังจากนี้ผมจะเรียกเปโลทูว่าเปโลแทนนะครับใน Godzilla Singular Point แต่เดิมเจจากัวคือหุ่นยนต์ที่ถูกสร้างโดยวิศวกรที่ชื่อโกโรโอตากิเพื่อใช้เป็นอาวุธป้องกันภัยจากสิ่งเหนือธรรมชาติแต่พอมันได้ติดตั้ง AI เข้าไปทำให้มันกลายเป็นสิ่งที่มีสติคิดเองได้ทำให้ตลอดเรื่องเจจากัวจะเรียนรู้และเติบโตอยู่ตลอดจนถึงระยะหนึ่งมันได้อัปเกรดตัวเองซ้ำไปซ้ำมาจนทำให้ตัวเองถูกรีบูสต์ก่อนจะตื่นขึ้นมาและกลายเป็นเจจากัวพีการจะอธิบายสถานการณ์โดยรวมได้ง่ายที่สุดคงประมาณเด็กคนหนึ่งที่ได้เติบโตไปถึงช่วงหนึ่งก่อนจะกลับมาเป็นเด็กทารกความจริงนี่ก็เป็นแค่การเปรียบเปรยของผม
เพราะหลังจากที่เจจากัวตื่นขึ้นมันได้ลืมข้อมูลก่อนหน้าไปทั้งหมดซึ่งสุดท้ายมันก็กลับมาจำได้ในตอนจบและในส่วนนี้ก็มีความเกี่ยวข้องกับเปโล AI ผู้ช่วยของเมคามิโนะซึ่งการพัฒนาในเรื่องก็เหมือนกับเจจากัวคือมันเรียนรู้และเติบโตไปเรื่อยๆที่ทั้งสองตัวละครนี้มีความเหมือนกันไม่ใช่เรื่องที่แปลกเพราะ AI ทั้งสองต่างก็ถูกต่อยอดมาจากนาราทาเกะระบบปัญญาประดิษฐ์ที่ถูกสร้างขึ้นโดยยุนเอริคาวะตั้งแต่ช่วงที่เขายังเรียนอยู่มหาวิทยาลัยนาราทาเกะยังเป็นรากฐานและตัวต้นแบบของความสามารถหลายอย่างที่ต่อมาถูกนำไปใช้ในเจจากัวและระบบอื่นๆที่เกี่ยวกับลูกเวลาซึ่งยุนสร้างนาราทาเกะขึ้นเพื่อการทดลอง3อย่างข้อที่ 1คือเพื่อทำงานด้านการวิเคราะห์สมการและตรวจสอบความสอดคล้องของข้อมูลจำนวนมหาศาลข้อที่ 2คือเพื่อสร้าง AI ที่เรียนรู้และพัฒนาตัวเองได้และข้อที่ 3เพื่อทดลองสร้าง AI ที่เขียนโปรแกรมตัวเองได้นาราทาเกะยังเคยถูกออกแบบให้คำนวณข้อมูลที่ไม่มีรูปแบบแน่นอนซึ่งก็คล้ายกับข้อมูลที่มาจากอากิไทและสัญญาณของสีวะซึ่งก็เป็นคำตอบว่าทำไมยุนถึงตีความมันได้เร็วและคิดโครงสร้างการแก้สมการคลื่นสีวะออกเพราะพื้นฐานความคิดของยุนสร้างมาจากการทำงานกับ AI นี้ตั้งแต่ช่วงวัยรุ่นเจจากัว BP มันกลายเป็นสิ่งที่สามารถเข้าใจโครงสร้างข้อมูลของมิติขั้นสูงได้ช่วยให้สามารถคิดและตัดสินใจได้ในระดับเดียวกับสิ่งที่สร้างลูปการที่เปโลเข้าไปมีปฏิสัมพันธ์กับจุดเอกฐานทำให้มีการแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างโลกและมิติขั้นสูงมากขึ้นจนเจจากัว BP ใช้ข้อมูลนั้นเป็นทางออกนั่นหมายความว่าการแก้ลูปต้องมาจากภายในวงจรเองโดยองค์ประกอบในวงจรนั้นเท่านั้นการที่เจจากัวเข้าไปทำหน้าที่นั้นและเปโลช่วยสื่อสารกับจุดเอกฐานเป็นสิ่งที่ทำให้วงจรหยุดลงและไม่กลับมาทำลายจักรวาลอีกแต่การที่เจจากัวสามารถคำนวณเส้นทางเวลาได้สกิลนี้ผูกมาเร็วเกินไปสำหรับ AI ที่เพิ่งเรียนรู้และเติบโตซึ่งนิยายได้ขยายเพิ่มว่าโค้ดหลายส่วนได้หายไปจากโปรเจกต์นาราทาเกะซึ่งภายหลังปรากฏว่าอยู่ในเจจากัวเปโลได้อธิบายว่าโครงสร้างพื้นฐานของการทำนายผลเชิงระดับขั้นของมันถูกต่อยอดมาจาก AI นาราทาเกะเปโลเพียงเอาโค้ดเก่าเหล่านั้นมาผูกเข้ากับข้อมูลเชิงเวลาและข้อมูลบางส่วนถูกส่งกลับมาจากอนาคตด้วยสัญญาณสีวะส่วนที่ว่าทำไมเจจากัวถึงตัวใหญ่ขึ้นในตอนท้ายพอในโลกของก็อดซิลล่าซิกูล่าพอยต์นั้นรูปร่างพลังและขนาดคือผลของข้อมูลบวกด้วยอากิไทที่เจ้าก็อดซิลล่ามันตัวใหญ่เพราะมันคือกฎฟิสิกส์อีกชุดหนึ่งที่กำลังแทรกเข้ามาในโลกเจจากัว BP ในตอนท้ายก็กลายเป็นอะไรใกล้เคียงแบบนั้นชั่วคราวจุดที่สำคัญคือคำตอบเท่ากับสภาพทางกายภาพและคำตอบที่สมบูรณ์ที่สุดจำเป็นต้องมีตัวกลางที่รับกฎฟิสิกส์นั้นไว้ได้จริงซึ่งคำตอบก็คือตัวเจจากัวและเนื่องจากเป็นตัวกลางของข้อมูลระดับเดียวกับก็อดซิลล่าเพื่อไปทำงานกับเส้นทะแยงมุมฉากซึ่งเข้าไปยุ่งกับจุดเอกฐานโดยตรงทำให้ถ้ามันยังเป็นหุ่นขนาดเดิมโครงสร้างข้อมูลมันจะไม่พอร่างกายของมันเลยถูกขยายให้รองรับข้อมูลนั้นแล้วปรับตัวเองให้กลายเป็นสภาพที่สอดคล้องกับผลลัพธ์นั้นนั่นจึงเป็นที่มาของเจจากัว BP AI ที่สืบสายมาจากรุ่นก่อนหลายชั้นและเป็นลูกหลานของเปโลกับเจจากัวและเมื่อผมปูทุกอย่างมาถึงขนาดนี้คำตอบสุดท้ายสำหรับการเอาชนะก็อดซิลล่าคือจุดกำเนิดเส้นทะแยงมุมฉากแล้วจุดกำเนิดเส้นทะแยงมุมมันคืออะไรในเรื่องเรียกสิ่งนี้ว่า Octagonal Diagonalizer ซึ่งเป็นการตั้งชื่อเพื่อคาราบะอาวุธ Oxygen Destroyer จากหนังก็อดซิลล่าปี 1954 แต่ใน Singular Point มันถูกตีความใหม่ให้เป็นเรื่องของฟิสิกส์มิติสูงครับ Octagonal หมายถึงเส้นตั้งฉาก Diagonal หมายถึงเส้นทะแยงมุมเมื่อมารวมกันในบริบทของเรื่องนี้จึงหมายถึงตัวแปรที่ส่งผลกระทบข้ามมิติถ้าจะให้เห็นภาพชัดที่สุดให้ดูฉากที่ตัวละครบีบีเล่นรูบิกครับโลกของเราคือฉากรับภาพที่มีแต่เงาบิดเบี้ยวส่วนอากิไทคือวัตถุมิติสูงหรือก็คือตัวรูบิกการที่เราจะชนะมันได้เราต้องมีตัวช่วยที่เรียกว่าจุดกำเนิดเส้นทะแยงมุมฉากเพื่อเข้าไปหมุนก้อนรูบิกในมิติที่มองไม่เห็นให้มันกลับเข้าที่จุดกำเนิดเส้นทะแยงมุมฉากจึงทำหน้าที่เป็นเหมือนกุญแจรหัสส่วนเครื่อง OD ในตอนท้ายได้ทำหน้าที่เป็นจุดยืนยันเมื่อใส่รหัสที่ถูกต้องหรือก็คือผลึกสีฟ้าถูกใส่เข้าไปมันจะเกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่าการยุบตัวของฟังก์ชันคลื่นหมายความว่าในวินาทีนั้นอนาคตที่มีโอกาสเกิดหายนะทั้งหมดจะถูกลบทิ้งไปและบังคับให้จักรวาลเหลือเส้นทางเดียวคือเส้นทางที่เราเอาชนะก็อดซิลล่าได้เหมือนที่เมย์และลีคุยกันในร้านอาหารครับว่าถ้าเราส่งเลขที่ถูกเลือกแล้วมาจากอนาคตอดีตก็แค่ต้องกดเลขตามนั้นเครื่อง OD ในตอนท้ายก็คือการกดเลขตามที่อนาคตบอกเพื่อให้เส้นเวลาปัจจุบันของเรากระโดดเข้าไปอยู่ในเส้นเวลาที่เอาชนะก็อดซิลล่าได้นั่นเองแต่ถ้าคำตอบมันผิดล่ะมันก็จะออกมาในแบบกรณีของบีเล็กเบิร์นอ๋อใช่ครับชื่อเต็มของเขาคือบีเล็กเบิร์นในเชิงคณิตศาสตร์บีพยายามจะเดาทางโดยใช้รหัสที่มีอยู่ในตอนนั้นซึ่งในขณะนั้นอนาคตที่ชนะยังไม่ถูกสร้างขึ้นมาด้วยซ้ำผลลัพธ์คือเมื่อรหัสไม่สมบูรณ์เครื่อง OD จะทำงานแบบสุ่มผลึกสีแดงที่ออกมาจึงเป็นสถานะที่ไร้ระเบียบมันคืออากิไทที่ยังคงมีความเป็นหายนะอยู่เพียงแค่เปลี่ยนรูปร่างเฉยๆแต่มันก็ยังทำลายล้างโลกได้เหมือนเดิมในส่วนของชื่อนี้ผมจะขอขยายเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับคำว่า Octagonal ในบริบทของเรื่องแปลว่าเชิงตั้งฉากซึ่งในพีชคือนี้เชิงเส้น
มันหมายถึงเวกเตอร์ที่ทำมุม 90 องศาต่อกัน ซึ่งในเรื่องมันสื่อถึงการจัดการกับมิติที่สูงกว่า ให้มาอยู่ในมุมที่ขัดแย้ง หรือตั้งฉากกับมิติของเรา ส่วน Diagonalizer ในบริบทของเรื่อง หมายถึงตัวที่ทำให้เป็นทะแยงมุม ในพีชคณิตเชิงเส้น มันคือกระบวนการ Diagonalization กระบวนการเปลี่ยนเมทริกที่ยุ่งเหยิงให้กลายเป็นเมทริกทะแยงมุมที่คำนวณได้ง่าย โดยใช้สิ่งที่เรียกว่า Eigenvalue และ Eigenvector แล้วคำพูดนี้มันหมายถึงอะไรอีกล่ะ เอาไปนว่าเมทริกมันหมายถึงกล่องเก็บตัวเลข ซึ่งใช้เก็บข้อมูลขนาดหรือมิติ พีชคณิตเชิงเส้น ก็คือกฎและวิธีในการนำข้อมูลเหล่านั้น มาบวกลบคูณหารและแปลงร่าง เพื่อสร้างผลลัพธ์ที่มีความซับซ้อนได้อย่างรวดเร็วนั่นเอง มันสอนให้เรารู้วิธีเปลี่ยนข้อมูลจากชุดหนึ่งไปเป็นอีกชุดหนึ่งผ่านเมทริก เช่นการยืดหรือขยายรูปภาพ การหมุนตัวละครในเกม 3D การเปลี่ยนค่าเงินจากสกุลหนึ่งไปเป็นอีกหลายสกุลพร้อมกัน ไอเกนเวกเตอร์ทากอซิล่าคือพายุหมุนที่บิดเบี้ยวโลก มันคือตาพายุ หรือแนวเส้นที่ยังคงนิ่งอยู่ท่ามกลางความปั่นป่วน ซึ่งไอเกนเวลูคือความเร็วของพายุที่จุดนั้นๆอาชิฮาระคือคนที่พยายามคำนวณตามพายุนั้นเพื่อที่จะส่งเครื่องโอรีเข้าไปหยุดมัน ซึ่งไม่ใช่การลบด้วย แต่เป็นการทำให้มันเป็นกลาง หรือสถานะที่มิติขั้นสูงและพวกเราสามารถอยู่ร่วมกันได้ เอาล่ะ ต่อจากนี้จะเป็นการสรุปตัวคลิปสำหรับคนที่ดูแล้วยังไม่เข้าใจ มันน่าจะช่วยทุกคนได้ไม่มากก็น้อย ลำดับแรกคือ4วันในรูปแบบคอมพิวเตอร์มันเห็นจุดจบของโลกในอนาคต แต่ถ้าว่ามันก็ดันไปสร้างจุดจบนั้น ด้วยการพยากรณ์ของตัวมันเอง มันใช้ Singularity เป็นเลนส์ส่องความรู้ไปได้นับล้านรูปแบบ แต่มันไม่มีเจตจำนงหรือเครื่องมือ ในการแทรกแซงความเป็นจริงทางกายภาพ ในระดับที่ซับซ้อนเพียงพอ เพราะหายนะเป็นสิ่งที่ต้องเกิดขึ้นแน่นอนอยู่แล้ว แต่นั่นคือในกรณีที่หากทุกอย่างยังดำเนินไปแบบปกติทำให้การจะแก้มันต้องมีตัวแปรที่อยู่นอกเหนือการคำนวณ ซึ่งก็คือเปโลทูและเจจากัวเพราะพวกมันเรียนรู้ผ่านการลองผิดลองถูกในความเป็นไปได้นับล้านรูปแบบ จนเกิดเป็นมาเทอร์นาไลท์โปรโตคอลที่สิว่าไม่ได้ถูกโปรแกรมมาให้สร้างเองได้ ซึ่งการจะสู้กับซิงคูล่าพอยต์อย่างกอซิล่ามันจะไปต้องมีตัวต้นระดับเดียวกัน เพื่อมาหักล้างให้เกิดความสมดุล ซึ่งจะเห็นได้ว่าเปโลทูในช่วงท้ายได้สละตัวตนเพื่อเข้าไปรวมกับข้อมูลใน Singularity จนกลายเป็นส่วนหนึ่งของมัน สิ่งนี้ทำให้เปโลสามารถส่งรหัสกลับไปยังอดีตได้ด้วยตัวของมันเอง และในด้านของอาชิฮาระเองก็ได้ส่งรหัสเพลงออกไปสู่อนาคต ซึ่งทั้งนี้อาจจะหมายถึงเครื่องวิทยุหรือตัวงานเขียนของเขาก็ได้ เพราะเขารู้ว่าคอมพิวเตอร์ในยุคของเขาไม่สามารถแก้มันได้ และคนที่เขารอก็คือยุนและเมย์นั่นเองทำให้นี่คือปรากฏการณ์เมโอเบียสลูปหรือบูสเต็ปพาราดอกเมื่อเปรียบเทียบกับตัวอย่างเชคสเปียร์จะเท่ากับว่าบทละครคือเพลงอาราปุอุปาระเชคสเปียร์คืออาชิฮาระและพวกเมคามิโนะตัวคุณคือเจจากัวและเปเลอร์ทูในตอนจบซึ่งมันทำให้ไม่มีใครเป็นต้นฉบับแต่มันคือข้อมูลที่ดำรงอยู่อย่างเป็นนิรันดร์ซึ่งอยู่ในมิติที่สูงกว่าพวกเราและนี่ยังเป็นการทำให้ข้อมูลไหลย้อนกลับด้วยซึ่งนับเป็นทฤษฎี Retocausality นั่นคือสิ่งที่เป็นผลลัพธ์ในอนาคตกับกลายเป็นสาเหตุให้อดีตมันเกิดขึ้นและนี่คือการแก้ลูปในความหมายของมันด้วยซึ่งคือการทำให้ลูปเวลามันสมบูรณ์ไม่แน่ใจว่าทุกคนสังเกตกันไหมแต่ที่ผมอธิบายมาทั้งหมดคือความหมายของสมมาตรอันน่าสะพรึงกลัวซึ่งไล่ตั้งแต่ตอนที่มันยังเป็นสมมาตรทำลายล้างไปจนถึงตอนที่มันเป็นสมมาตรที่เกื้อกูลและมันยังเป็นการอธิบายงานเขียนของอาชิฮาระด้วยซึ่งจะเห็นได้ว่าภาพวงกลมและเส้นวนซ้ำๆเหล่านี้ดูเหมือนการพยายามวาดแผนภาพทางประวัติศาสตร์ของระบบที่ซับซ้อนซึ่งมันเรียกว่าภาพพอร์เทรตเชิงเฟสเช่นสภาพอากาศแต่ในบริบทของเรื่องจะหมายถึงจุดเอกฐานซึ่งการพยายามจะคำนวณวัตถุที่มิติสูงกว่าลงบนกระดาษ2มิติมันก็จะออกมาแบบนี้เลยครับและนี่ก็คือทั้งหมดซึ่งจริงๆยังไม่หมดหรอกของข้อมูลที่ผมได้นำมาลองวิเคราะห์ให้ทุกคนได้ฟังกันและใช่ครับนี่คือพาร์ทแรกสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับจุบุจุบุ